ยูโตกับตูตี้เขาจริงไม่เคยเปิดชื่อที่ไหนนะเนี่ยเห็นเด็กอนุบาลเป็นแฟนกันอ่ะเขาเลยไปถามว่าเราเป็นแฟนด้วยได้เปล่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับตู้ค่ะดิวครับวันนี้เราอยู่กับมินแมกกาซีนครับผมอยู่ในคอลัมน์อะไรครับคอลัมน์อะไรคอลัมน์อะไรคอลัมน์อะไรคอลัมน์มินทองนะครับเรามาพูดคุยกับมินกันผมเคยมาบ่อยแล้วตู้ก็เคยมาบ่อยใช่ไหมตูไม่เคยมาเป็นทอล์กใช่เหรอตู้ไม่เคยมาเลยเหรอวันนี้เรามาเล่นเกมเกมอะไรอ่ะเกมครั้งแรกของหนูไหนพูดครั้งแรกของหนูครั้งแรกของผมของหนูของผมพูดของหนูชื่อเกมเขาชื่อของหนูมันแล้วแต่คนพูดไงสรรพนามมันก็เปลี่ยนได้ให้มาพูดหนูมันไม่ได้เปล่าไม่เคยพูดเลยนะแต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้มาเล่นกันแบบธรรมดาเพราะว่าเรามีชาเลนจ์ให้ดิวด้วยเฮ้ยใช่เหรอชาเลนจ์นั้นก็คือ อะไรอะวาดรูปค่ะก็คือดิวต้องวาดรูปกูไปด้วยเธอต้องวาดรูปเราเหรอหูทำได้เปล่าเราต้องคุยไปด้วยวาดรูปไปด้วยได้อยู่อีเมลแรกของแต่ละคนมันน่าอายอ่ะทำไมเทพซ่า555หรือว่าอะไรชื่อ I am Tutti เพราะว่าตอนเด็กๆไงมีชื่อไงที่แบบเพื่อนเรียกที่โรงเรียนเงี้ยนั่นแหละอะไรดิวอะดิวี่อะดิวี่มันทำอะไรตูตี้มันใช่เหรอวะทำไมอะตูตี้นะก็เด็กๆไงแล้วของเธอชื่อเจรวัตรจุดสุดยูนิศักดิ์โหไม่สนุกเลยอะอ๋อเมื่อก่อนเราชอบนารูโตะแล้วมีนารูโตะเป็นไอดอลก็เลยชื่อว่าดิวโตะเอ้ยดิวโตกับตูตี้พอกันนะไม่ดิวโตะมันเท่กว่ามันนารูโตะตูตี้เลยไงอะขอคำถามที่2เลยแล้วกันของเราน่าจะคุณน้าคามาเหรอชื่ออะไรอะโชคเป็นแบบรอดไวเลอร์สีดำเทพอะทำไมตั้งชื่อถามพ่อไหมเป็นหมาของพ่อกับแม่ไงแต่ว่าแบบก็เป็นตัวแรกก็เกิดมาก็เจอแล้วอะแล้วของเธออะหมาเหมือนกันชื่อเปเป้ทำไมชื่อเปเป้อะไม่รู้ชื่อเปเป้มันไม่ได้ตั้งใจคิดอะพันอะไรมันเป็นพันบีเกิลเป็นหมาตำรวจบีเกิลเลี้ยงเธอมาเราโตแล้วเราค่อยเลี้ยงไม่ได้ลืมตาเกิดมาแล้วแบบว่าโอ้โหแล้วตอนนี้เลี้ยงอะไรอยู่ตอนนี้เลี้ยงหมาแล้วเลี้ยงแมวชื่อความจริงไม่เคยเปิดชื่อที่ไหนนะเนี่ยจริงๆนี่มันคือเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลยว่าชื่อหมาของผมนะชื่อว่าให้ทายอะไรจีไงอุนจีอะไรจำไม่ได้อะเลจิเลนจีไงก็ถูกแล้วนี่ชื่อในเรื่องชื่อเลนเลยตั้งชื่อจริงเหรอตกครั้งแรกครั้งแรกป.5 สอบตกเลขเสียใจมากแต่เป็นครั้งนี้ที่สอบตกเก่งนะเฮ้ยคิดดีเก่งนะครั้งเดียวสอบตกครั้งเดียวจริงอะไม่เพราะมหาลัยแบบไม่มีสอบตกไงมีแบบตัดเกรดอย่างเดียวไม่มีตกตก F อะไรเงี้ยไม่เคยสอบตกครั้งแรกอะความเป็นครั้งแรกมันหลายวิชาพร้อมกันมันก็เลยรู้สึกแบบเราคงโตขึ้นแล้วสินะอะไรเป็นรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่แอบชอบเหรอก็น่าจะเด็กๆแบบว่าประถมอะไรอย่างนี้ละมั้งแอบชอบเพื่อนอะไรเงี้ยทำการ์ดวาเลนไทน์ทำการ์ดไปให้อะไรเงี้ยการอะไรอ่ะการรูปหัวใจไงอ๋อเหรอแล้วแอบไปใส่ใต้โต๊ะเพื่อนใช่ป่ะแล้วก็แบบไม่บอกคือเขาเป็นคนที่นั่งข้างๆเราเว้ยแต่ไม่รู้ตอนนี้เขารู้หรือยังว่าเป็นเราเขียนชื่อไปไหมล่ะไม่ได้เขียนอ๋อแล้วเขาจะรู้ฮะของเธอแอบชอบครั้งแรกอ่ะอนุบาลก็ได้ชอบหลายคนเลยเจ้าชู้เหรอกวินเหรอเห็นเด็กอนุบาลเป็นแฟนกันอ่ะเขาเลยไปถามว่าเราเป็นแฟนด้วยได้ป่ะมือที่3เหรอใช่ก็มันก็คิดว่ามันก็ปกติไงก็เหมือนคุยกับเพื่อนว่าเราเป็นแฟนคนนี้เป็นเหมือนกันเลยดีเลยตอนไหนตอนป.6 มั้งเพราะอะไรเขาแบบไม่ตอบพ่อหูตอบอะไรตอบจดหมายไลน์มันมีไลน์แล้วเราคุยใน iPad จำได้พ่อหูมี iPad แล้วเหรอโอ้โหดีจังเลยเป็นไงร้องไห้ฟังเพลงอกหักแล้วก็มองย้อนกลับไปก็ไม่น่าเลยเขาแบบพี่ก็รู้แม่ก็รู้แล้วก็ยังโดนล้ออยู่ตอนนี้นะใช่ปะประมาณน่าจะม.3 ม.4 เริ่มที่เราจะออกไปหาเจอสังคมใหม่มันก็ช้าๆมันก็เศร้าๆนะมันแบบรสชาติของความเป็นผู้ใหญ่ทำไมฟังเพลงอกหักวะเพื่อนเราไม่เห็นต้องฟังก็ฟังนะฟังเพลงอะไรไม่รู้มันเจ็บมากมูไปไหนอนาคตไปไหมฮะเท่าไหร่ตูเจอพี่ใบก่อน
ตอนไปแคสคู่กัน ความประทับใจแรกเป็นไง ความประทับใจแรก จริง ๆ ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าก็ติดตามผลงานเขามาก่อนอันนี้แล้วอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็พี่ไบค์ก็เก่งตั้งแต่แบบครั้งแรกที่ไปเวิร์กช็อปด้วยกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอดิวกับพี่นานีพร้อมกัน ขำอะไรอ่ะ ขำมาดิวมันหยิ่งมาก รอ ใช่ ก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยแต่คำอ่ะ เราต้องเป็นคนชวนเธอคุยนั่นแหละค่ะ นั่งจ้องหน้ากันเงียบๆพี่นานีก็ทักทายค่ะ แต่ว่าก็ แต่ ไม่ ก็ตึงอยู่ แต่ก็ตึงเหมือน กัน กัน แล้วก็มาเจอพี่วินพร้อมกับพี่ไบค์พี่วินก็ออร่ามากค่ะ แบบคนที่มันเซเลบริตี้ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สูงมาก รู้สึกพี่วินสูง ตอนเจอนี่ก็รู้สึกว่าสูงเหมือนกัน ก็คือเจอ4 คนเนี้ยสิ่งแรกที่รู้สึกก็คือแบบสูงกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย วันแรกที่เจอกับวันเนี้ยมันแตกต่างกันมากที่สุด ที่นี่เลย ต่างกันตรงไหน ก็เดี๋ยวนี้พูดเยอะขึ้นแล้วไง รอ ไม่ก็เหมือนสนิทกันมากขึ้นไง ใช่ปะล่ะ ก็จะ แต่มันแตกต่างสุดเลยเหรอ อืม เฮ้ยต้องเจอพี่ไบค์ก่อนเลยเจอพี่ไบค์พี่วินพร้อมกันเลย แล้วเจอพี่นานีด้วย ก็เจอพี่นานีตอนแรกก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะอะไรสักอย่าง ก็รู้นะน่าจะรู้กันว่าแบบว่าเราอะเป็นไอโฟแต่ก็ยังไม่ได้ทักกันนะครับ ก็เดินตามพี่คนหนึงเข้ามาเดินตามแล้วก็แบบ ดูเชิงเหรอ มันก็บอกว่าพี่อันนี้เหมือนถามเนาะเราเล่นไอโฟใช่ไหม เฮ้ย ด้วยเสียงแบบนี้เหรอ ใช่ครับแล้วผมก็บอกว่าครับก็แค่นั้นนะแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน จนแบบว่าพอเราไปเจอคนมากมายอ่ะเราเริ่มแบบว่า พี่นันนี่ครับผมทำตัวไม่ถูกเลยครับอะไรเงี้ยแล้วเริ่มแบบว่ารู้จักกันอย่างน้อยก็แบบจะได้ไม่ต้องนั่งเงียบนะครับแล้วไปเจอพี่ไบค์พี่วินพูดดีนะตอนแรกก็แอบเก่งอ่ะทำงานกับผู้พี่คนนี้จริงเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาแบบว่าเฟรนลี่มากอย่างพี่วินเขาจะคุยมากเป็นพิเศษแล้วหลังจากนั้นพี่ไบค์ก็อยู่ๆก็มาพูดว่าเฮ้ยไม่ต้องเครียดมึงทำได้กูเชื่อว่าถ้าเป็นมึงได้อะไรโดยที่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมก็แบบเหมือนแบบนั่งแบบเครียดๆอยู่อะไรเงี้ยแล้วพี่ไบค์เขาอ่านออกก็รู้สึกประทับใจมากแบบโหพี่คนนี้นี่สังเกตแล้วให้กำลังใจผมมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยพี่ไบค์พี่วินก็มันต้องครั้งเดียวกันใช่ป่ะ ใช่ ตอนนั้นที่นั่งเงียบอ่ะ อ๋อตอนนั้นก็ใส่ชุดนักศึกษามาใช่ไหม ครั้งแรกคิดยังไงอะจำได้แค่ใส่ชุดนักศึกษาผมยิ้มๆอะแล้วก็เข้ามาแบบยิ้มอย่างสวัสดีค่ะอะไรสวัสดีแบบก็คือเหมือนตอนนั้นมันง่วงๆเลยแล้วก็สวัสดีค่ะจำได้แค่นั้นนะ เข้าซีนถ่าย F4 ครั้งแรกไหนจำได้ไหมเล่าให้ฟังหน่อยแต่ละคน น่าจะเป็นซีนร้านดอกไม้ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นซีนอะไร น่าจะถ่ายกับน้องพรีม เห็นตัวเองในมอนิเตอร์ครั้งแรกมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยหน้ามันแบบแปลกๆ ไม่ ปะวะ ไม่แปลกรู้สึกว่าอะไร รู้สึกว่าอะไร อ้าวรู้สึกว่าอะไรเห็น ก็รู้สึกว่ามันแปลกๆไง ทำไมเราดูดีจังอะไรอย่างนี้เปล่า ตัวเองหรือเปล่า ไม่ ตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่ รู้สึกว่าหน้าแปลกๆอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยชินแล้วก็ไม่รู้ว่าที่เล่นไปดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่านี่มันเรียกว่าดีหรือยังแต่ว่าพี่โอให้ผ่าน ดี ไง นะดีนะดีนะ เข้ากับ F4 ครบเสร็จครั้งแรกได้ปะ F4 ที่อะไรอ่ะรู้ป่ะ เราจะรู้ไหมเนี่ย เอ้าก็เธอก็เป็น F4 อ่ะเธอก็ต้องรู้ดิ เอ้าแต่เธอต้อง F4 เราสวมบทบาทกัน F4 มันจะไม่สนใจใครอะมันจะเดิน ไม่เธอต้องสนใจเราเลยอ๋อโรงเรียนมีไอ้นี่ไง ที่นี่ไง อ กำลังเพิ่งถีบไปอ่ะ ไม่ได้คุยกันอยู่ดีอะ ซีนแรกตอนนั้นเป็นเหมือนอยู่บ้าน MJ อะครับซีนแรกรู้สึกว่ามันจะเป็นซีนที่แบบนี่กำลังเศร้าอารมณ์แบบแซวกอย่าแกล้งกอย่านะแต่กอย่าไม่อยู่นะอยู่ในกล้องอะ ไอ้เพลงอะไรอ๋อสวนสัตว์ปะ ไม่คือทามันวิดีโอคอลอยู่ ก็สวนสัต แล้ว ว์ไงที่เธอบอกว่าไม่ได้ไปสวนสัตว์มานานแล้วอะ ใช่เราก็ต้องทำการบ้านนะครับว่าแบบว่าช่วงนี้เพราะซีนแรกมันมาเป็นแบบเลนอีกร่างนึงอะไรเงี้ยเราก็ทำการบ้าน ยากเลยเนาะ ใช่แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับเต็มที่ครับเรื่องนี้ครับF4 Thailand ครับ ถือว่าเป็นที่รู้จักครั้งแรก ก่อนF4ก็เป็นเหมือนก็มีคนรู้จักแหละแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ก็จะเริ่มรู้สึกว่าเป็นที่รู้จักเวลาไปแบบข้างนอกแล้วก็เริ่มมีคนจำได้อะไรเงี้ย อ๋อถ้าว่าอะไร ตูหรือเปล่าคะ เอาจริงผมว่าเป็นตอนเข้ามหาลัยอ่ะที่ประกวดดาวเดือนนั่นแหละก็คือเข้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเป็นเดือนจริงเหรออะไรเงี้ยเราไม่มั่นใจในตัวเองแล้วพอรู้จักเหมือนแบบคนชอบแบบสาวๆชอบเป็นเยอะอะรู้สึกแบบโอ้ก็มันวาดแบบว่ามันการ์ตูนอะอาจจะไม่ได้เหมือนเนี่ยก็วาดเรื่อยๆเราคุยเล่นไปเรื่อยวาดเรื่อย เกี่ยวกับพี่ตูไหนลองคอมเมนต์ผลงานชิ้นนี้หน่อย เป็นครั้งแรกที่ดิววาดรูปให้เคยบอกไปหลายรอบแล้วดิวไม่วาดสักที ใช่ตอบ ก็ดีค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยที่มีจิตรกรชื่อดังมาวาดรูปให้ วาด เต็ม10เหรอคะ9แล้วกัน หัวเถอะไปนิดนึง พี่ดิวพอ ก็ ใจ ปก กับผลงาน อ๋อ ก็ยังไม่พอใจครับแบบ
ปก เว ติ ลามันน้อยไงใช่ไหม ใช่ แล้วก็ถ้าวาดคนมันก็แบบว่ามันต้องจริงผมชอบดูแบบนะแต่ว่าไม่ได้แบบอันนี้นะแบบหลายๆรูปอะไรเงี้ย จบแล้วนะคะสำหรับเกมครั้งแรกของหนู ครั้งแรกของผมครับ ก็ยังไงก็ฝากแฟชั่นเซ็ตของพวกเรา2 คนด้วยนะคะ ในมินแมกซีนครับ วอลลุ่ม วอลลุ่ม8 ว้าว แปดแล้ว วอลลุ่ม8แล้วเหรอว้าวสวยด้วยโอ้ยวอลลุ่ม8แล้ว มีวิดีโอใช่ไหมคะ โอ้ยมีวิดีโอด้วย เป็นแบบเคลื่อนไหว มีแฟชั่นเซตมีเกม เออ มีสัมภาษณ์ มีสัมภาษณ์ด้วย โอ้โหก็นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ ค่ะ สนุกครับ เรามีซีรีส์อะไรกันอยู่คะ F4 Thailand ครับผม ค่ะ F4 Thailand ตอนนี้น่าจะกำลังเข้มข้น เลนจะเป็นยังไงผมก็ยังเป็นเลนคนเดิมครับแค่อาจจะแบบโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบก็ยังเป็นคนดีคนเดิมเสมอเชียร์ด้วยนะ ฝากกอย่าด้วยนะคะ ก็เจอกับอุปสรรคมากมายนะคะ ฝ่าฟัน ฝ่าฟันเป็นนักสู้ อืม ค่ะฝากให้กำลังใจกอย่าด้วยนะคะ ทีมกอย่า ทีมเลนครับ ทีมกอย่าค่ะ แข่งกันทำไม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย